ก็คลิปในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับการอัปเดตแนวโน้มของตลาดคริปโตนะครับก็จะเป็นเหรียญ BTC นะครับ ETH PEPE นะครับหรือว่าเหรียญดองกบเนาะวันนี้เนี่ยก็มีการบวกถึง 5%เลยนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่กำลังนิยมมากๆในตอนนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูเหรียญ Bitcoin ก่อนนะครับเนื่องจากเป็นตัวหลักเนาะถ้า Bitcoin ขึ้นนะครับตื่นเนี่ยก็จะขึ้นถ้า Bitcoin ลงนะครับตื่นเนี่ยก็จะลงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะอัปเดต Bitcoin อย่างต่อเนื่องเนาะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแอดก็มีการเปิดกลุ่มฟรีนะครับในแอป Telegram เนาะซึ่งแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็ใครอยากเข้ากลุ่มเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับเนื่องจากใน Telegram เนี่ยผมสามารถส่งข้อความได้คนเดียวเนาะคนอื่นเนี่ยไม่สามารถส่งข้อความได้มันก็เลยจะสะดวกมากกว่าใน LINE นะครับก็ใครอยากเข้าก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับเข้าฟรีเนาะก็จะมีการส่งแนวโน้มของตลาดคริปโตให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวของ Bitcoin นะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้เนี่ยก็เจอในเรื่องของข่าววันศุกร์นะครับตลาดเนี่ยก็โดนกดลงมาอีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากลงหาแนวรับตรงโซนแรกเนาะตลาดก็มีการทิ้งตัวลงมานะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันติดในโซนของดีมานด์โซนนี้นะครับตลาดก็เลยมีแรงบายขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าตลาดตอนนี้เนี่ยมีโอกาสจะเกิดอะไรได้บ้างนะครับที่แอดเห็นตอนนี้เนี่ยคือตัวของ Bitcoin นะครับมีโอกาสที่จะเกิดเป็นในเรื่องของ T-Dive นะครับหรืออาจจะเกิดเป็นทางด้านของ Bullish นะครับเรามาดูตรงส่วนของ Divergence นะครับในส่วนของ Divergence เนี่ยเราจะเห็นเนาะว่ามันมีความขัดแย้งกันนะครับตรงที่ RSI เนี่ยมันมีการยกตัวสูงขึ้นนะครับแล้วกราฟเนี่ยมีการยกตัวต่ำลงนะครับสัญญาณแบบนี้เนี่ยเป็นสัญญาณของกระทิงนะครับมีโอกาสที่ตลาดเนี่ยจะวิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ใครที่ดอยสปอตอยู่นะครับก็ไม่น่าเป็นห่วงเนาะเนื่องจากมันยังอยู่ในโซนแนวรับนะครับมีโอกาสที่มันเนี่ยจะปรับตัวขึ้นได้นั่นเองนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็น T-Dive นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นสัญญาณในการปรับตัวขึ้นนะครับแล้ว RSI เนี่ยก็มีการยกตัวสูงขึ้นนั่นเองเนาะโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับถ้าเราตีวัดดูนะก็คือเช็คฮะถ้าเราเช็คดูนะครับว่าตัวของ Bitcoin เนี่ยมีโอกาสรีบาวกลับขึ้นไปที่โซนไหนได้นะครับมันก็จะเป็นในโซนของพรีเมียมโซนนี้ครับโซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนพรีเมียมนะครับเอาไว้ให้ฝั่งเซลล์เนี่ยเขาได้เล่นกันนะครับเนื่องจากตลาดเนี่ยมันมีการทำสวิงโลอย่างต่อเนื่องใช่ไหมแม้จะเกิดสัญญาณนะครับในการรีบาวขึ้นเนี่ยแต่ว่าก็จะมีการโดนเทแถวนี้ก่อนนะครับมีโอกาสดีดตัวขึ้นไปแถว67,500นะครับก่อนจะมีการปรับตัวย่อลงอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องมารอดูกันแล้วว่า ตอนมันลงมาเนี่ยมันจะเจอแรงบายแล้วก็ดันตลาดขึ้นไปได้ไหมนะครับซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีข่าวในวันอังคารกับวันศุกร์นะครับที่เป็นข่าว3ขีดเนาะมีโอกาสจะดันราคาของมันเนี่ยขึ้นได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับในตัวของ Bitcoin นะครับแอดก็ยังมองว่ามันสามารถปรับตัวขึ้นได้นะครับเนื่องจาก RSI เนี่ยเกิดสัญญาณของ Bullish นะครับแล้วก็ยังอยู่ในโซนของแนวรับนะครับตลาดเนี่ยมีการเกิดนะครับพฤติกรรมที่มีโอกาสในการกลับตัวได้นะครับตอนนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูเลยครับถ้าหลุดโซนนี้เนี่ยก็น่าจะไหลยาวแล้วนะครับถ้าหลุดต่ำกว่า64,000นะครับก็น่าจะต้องไปโซนแถว62,000เลยนะครับและอาจจะต้องต่ำกว่านั้นด้วยนะครับอันนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะแต่ตอนนี้รอดูกันครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันลงมานะครับโดยที่ยังไม่เกิดการดีดตัวกลับแรงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่มันจะดีดตัวกลับขึ้นก่อนนั่นเองนะครับต่อไปนะครับตัวของอีทีเรียม อีทีเรียมนะครับก็ลงมานะครับสู่โซนบายแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังเท่าทุนอยู่นะครับเพราะว่ามันลงมาแตะเนี่ยซึ่งถ้าใครที่ดูคลิปแอดนะครับแนวนี้เนี่ยมันไว้บายใช่ไหมพอมันแตะเสร็จนะครับมันดีดนะแต่ว่ามันไม่ถึง TP นะครับมันขึ้นไปนะครับเจอได้ของซับไพายนะมันก็เลยโดนแรงเทขายลงมานะครับแล้วตลาดมันพยายามพากันลงนะครับตลาดมันก็เลยกดลงมานะครับอย่างที่แอดบอกนะครับว่า แนวรับแรกเนี่ยมันจะรับอยู่เสมอนะครับมันจะเด้งขึ้นก่อนแต่ว่ามันจะไปเลยไหมนี่ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งเนาะตอนนี้ก็ยังถือว่ากำไรขึ้นมานิดหน่อยนะครับกับตัวอีทีเรียมถ้าแอดจะเช็คดูนะครับว่ามันจะขึ้นได้ไหมเนี่ยใช้ฟิโบนะครับตีย้อนกลับมามันมีโอกาสขึ้นไปเทสแนวซับไพายเนี่ยครับซับไพายของแท่ง4ชั่วโมงนะครับที่มีการทิ้งตัวลงมาแรงเนาะก็คือประมาณแถว3,600ครับมีโอกาสตีขึ้นไปแถว3,600ก็จะเป็นในส่วนของแนวต้านแล้วนะครับโซนนี้ปึ๊บก็มีโอกาสดีดตัวขึ้นได้นะครับแต่ถามว่ามันเกิดเป็นในตัวของบูลลิตไหมก็เกิดนะคุณผู้ชมนะครับก็คือ RSI เนี่ยมันมีการยกตัวขึ้นนะแต่ว่ากราฟเนี่ยมีการปรับตัวย่อลงนะครับเป็นสัญญาณในการกลับตัวขึ้นเนาะก็สามารถใช้ในเรื่องของการตัดสินใจการเข้าได้นะครับประมาณนี้เนาะกับตัวของอีทีเรียมนะครับ
ถ้าลงต่อได้นะครับก็มีโอกาสจะลงลึกกว่า Bitcoin นะครับมีโอกาสลงประมาณ 3,144 นะครับตอนนี้เนี่ยติดอยู่ที่โซนของ Imbalance นะครับอันนี้คือแท่ง Imbalance นะครับประมาณนี้เนาะกับตัวของ Ethereum นะครับก็ลุ้นครับลุ้นให้มันปรับตัวขึ้นให้ได้นะครับหรือไม่ก็พักฐานแถวๆนี้ก่อนแล้วค่อยมีการดีดตัวในช่วงวันจันทร์นะครับอยากให้มันวิ่งในกรอบนี้ก่อนแล้วก็ค่อยดีดตัวของวันจันทร์ได้ประมาณนี้ต่อไปนะครับตัวของเปเป้นะครับหรือว่า PEPE เนาะเป็นเหรียญที่ขึ้นแรงมากนะครับมาดูตัวของเปเป้นะครับเปเป้เนี่ยก็ตอนนี้ก็ยังถือว่ากำไรอยู่นะครับมันลงมาแตะรอบนึงแล้วแหละนะครับแตะแล้วมันก็ดีดขึ้นนะครับแตะแล้วก็ดีดขึ้นแล้วก็หลุดลงมานิดหน่อยนะครับแล้วก็ขึ้นมาต่อนะครับอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณของ liquidity นะครับในการล้างสถานะของฝั่งรองก่อนนะครับแล้วก็ค่อยดีดตัวกลับขึ้นไป ตอนนี้นะครับตัวของเปเป้เนี่ยลงมานะครับหาที่ตัวของ Order Block ชุดนี้นะครับแล้วตลาดเนี่ยก็มีการดันกลับขึ้นไปถามว่าตอนนี้เนี่ยตัวของเปเป้มันจะขึ้นได้ไกลไหมถ้าเช็คระยะ1 ต่อ 1เนี่ยมีโอกาสขึ้นไปหาดีมานด์โซนเนี้ยครับมันจะเป็นโซน QM เก่าด้วยนะโซนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเจอแรงเซลล์แล้วนะครับก็ถ้าใครที่งัดบายตามแอดอยู่นะครับที่1148นะครับก็อาจจะมีการแบ่งเก็บนะครับที่1319นะครับแล้วก็ขึ้นไปนะครับที่ดีมานด์โซนนี้อันนี้ก็จะเป็นดีมานด์อีกโซนหนึ่งนะครับที่ถือว่าน่าสนใจตรงนี้ก็สามารถแบ่งเก็บได้แนวต้านนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดตลาดมันลงต่อล่ะใช่ไหมถ้าตลาดมันลงต่อนะครับเราไปกันในไทม์เฟรม1 วันดีกว่าเรามากันในไทม์เฟรม1 day นะครับเราจะมาเล่นกันที่ชุดนี้ครับชุดนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของจากแนวต้านนะครับกลายเป็นแนวรับนะวันนี้คือต้านก่อนเสร็จปุ๊บต้านเสร็จกลายเป็นรับนะครับแล้วก็เจอแรงบายขึ้นไปเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะลองงัดบายแถวๆนี้นะครับแต่ครั้งแรกเด้งเสมอครับแต่เด้งมากเด้งน้อยนี่อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะก็ต้องรอดูด้วยนะครับว่าพฤติกรรมในการปรับตัวย่อลงของมันเนี่ยลงมาแบบไหนนะครับไม่ใช่ว่ามันลงดิ่งแบบนี้เลยนะถ้าลงดิ่งแบบนี้เนี่ยมันเอาไม่อยู่นะครับต้องรอดูครับว่ามันจะลงมาเป็นคลื่นไหมถ้าลงมาเป็นคลื่นนะครับแบบนี้เนี่ยคือการลงแบบปกติเนาะแล้วก็รอมันเสียทรงแล้วก็ค่อยงัดบายนะครับประมาณนี้ครับกับตัวของเปเป้นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเนาะกับเปเป้นะครับแต่ว่าเป็นตัวที่แบบขึ้นมาอย่างต่อเนื่องซึ่งมันเป็นเหรียญอะไรผมยังไม่แน่ใจเลยมันเป็นเหรียญมีมโทเค็นหรือเปล่าหรือมันเป็นเหรียญอะไรไม่แน่ใจนะปึ๊บถ้าขึ้นไปโซนนั้นได้มันจะประมาณราคาเท่าไหร่ประมาณ 15%เลยนะคุณผู้ชมนะเยอะมากเลยนะครับได้ไม้นี้เนี่ยเดือนนี้อาจจะไม่ต้องเทรดละโอเคก็จบแล้วครับคลิปนี้เนาะซึ่งแอดเนี่ยก็ทิ้งลิงก์ของ Telegram ไว้ให้นะครับก็ใครอยากเข้ากลุ่มเนี่ยก็เพียงแค่กดเข้าไปในลิงก์นะครับมันก็จะเด้งเข้ากลุ่มแล้วกดจอยแค่นั้นพอนะครับแล้วก็รอแอดอัปเดตแนวโน้มของกราฟนะครับประมาณนี้คุณผู้ชมนะก็จบแล้วครับคลิปในวันนี้นะก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ